นี่คือหนึ่งในเรือชั้น Aquarius ลำดับที่ 3 ที่ถูกสร้างขึ้นมาทำหน้าที่เป็นยานสำรวจประจันบานบรรทุกเครื่องบินที่มีอาวุธครบครันไว้ป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายในอวกาศแถมยังเป็นยานที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดของเรือชั้น Aquarius เรื่องราวความเป็นมาและสเปคยานลำนี้จะเป็นยังไงมารับฟังกันนะครับสวัสดีครับผมบิ๊ก MCETH นะครับและในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงยาน Astrophale เรือพี่น้องชั้น Aquarius ลำดับที่ 3 ที่เป็นยานสำรวจกึ่งประจันบานบรรทุกเครื่องบินที่มีอาวุธไว้ป้องกันตนเองจากการประจำการในอวกาศที่มีภัยอันตรายที่มาของชื่อ Astrophale มาจากวรรณกรรม Astrophale and Stella ที่เป็นบทประพันธ์โซเน็ตภาษาอังกฤษของฟิลิปซิดนีย์ชื่อ Astrophale นี้มาจากภาษากรีก2คำนั่นก็คือ Aster ที่แปลว่าดาวและ Phil แปลว่าคนรักดังนั้น Astrophale ก็แปลว่าผู้รักดวงดาวหลายคนอาจจะยังงงและสับสนว่ายานสำรวจจะติดอาวุธรอบลำตัวยานไปทำไมเหตุผลนั้นมันสั้นมากครับนั่นก็เพราะว่าอวกาศนั้นมันอันตรายหากเจอภัยอันตรายบางอย่างที่คาดไม่ถึงกับยานและไม่มีอาวุธป้องกันตัวเองแล้วจะทำยังไงแถมยานลำนี้ก็ไม่ได้ถูกออกแบบให้มาเป็นยานประจันบานอวกาศแบบเต็มตัวหรือเปล่านะเพราะจริงๆแล้วคนที่ทำศัลยกรรมตัดแต่งและต่อเติมยานลำนี้ไม่ใช่ผมแต่เป็นหนึ่งในทีมงานหลังบ้านคนหนึ่งของผมที่มีความคิดสุดบ้าระห่ำมาบอกกับผมว่าอยากดัดแปลงAquariusสักลำหนึ่งให้มันเป็นยานอวกาศวะผมก็เลยตามน้ำไปแถมก็ไปช่วยเสริมเติมแต่งอะไรบางส่วนที่ผมพอจะทำได้แต่ก็ไม่คิดว่าเพียงความคิดบ้าๆนั้นมันจะกลายเป็นยานอวกาศที่ค่อนข้างจะสามารถทำได้ทุกอย่างเป็นทั้งยานรบประจันบานยานบรรทุกเครื่องบินและในขณะเดียวกันก็สามารถสำรวจอวกาศได้อีกแม่งโคตรบ้าแถมมันก็เป็นยานรบที่ใหญ่และยาวที่สุดในบรรดาเรือชั้นAquariusแถมอาวุธก็จัดหนักจัดเต็มรอบยานที่มีไว้ป้องกันตัวเองแบบขีดสุดจริงเหรอแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ายานลำนี้จะสามารถไปบุกรุกหรือรุกรานคนอื่นนั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของยานลำนี้ยานลำนี้เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นเรือธงกองยานรบอวกาศป้องกันตนเอง Big MCTH ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกเป็นแอนิเมชัน Minecraft เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2024 ที่ตัวยานเน้นการป้องกันจากภัยอวกาศทุกรูปแบบและมุ่งเน้นการสำรวจอวกาศมากกว่าที่จะลุกลามระบบดาวอื่นอีกอย่างยาน Astrophale ลำนี้คงเป็นยานที่ผมชอบมากที่สุดในบรรดายานรบอวกาศทั้งหมดที่ผมมีในกองยานทั้งหล่อเท่สวยและทรงพลังมาถึงสเปคยานกันแล้วนะครับทุกคนคงทราบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเรือหรือยานแต่ละลำที่ผมสร้างขึ้นมาใน Minecraft เนี่ยมันจะเป็นสเกล 1.8:1 ซึ่งหมายความว่ามันใหญ่กว่าในสเกล Minecraft ไป 1.8 เท่าถึงแม้ว่ายานลำนี้จะเป็นเรือชั้นเดียวกันกับ Aquarius แต่สเปคบางส่วนจะแตกต่างออกไปจากเดิมเล็กน้อยเริ่มที่ความยาวของยานอยู่ที่ 1,178 บล็อกความกว้างของลำตัวยาน343 บล็อกแต่ถ้านับรวมดาดฟ้าทั้งหมดก็จะกว้างถึง430 บล็อกและตัวยานกินน้ำลึกอยู่ที่20 บล็อกในด้านน้ำหนักของยานอยู่ที่ประมาณ 350,000 ตันความเร็วสูงสุดด้วยเครื่องยนต์เว็บโมชั่น2เครื่องแปลงเป็นพลังงานเจ็ตขับเคลื่อนหลัก4ตัวและเจ็ตขับเคลื่อนสำรอง8ตัวรวมกันอยู่ที่40 น็อตหรือ74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่ออยู่ในน้ำแต่เมื่ออยู่ในอวกาศสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ในระดับวาร์ป9ถึง 9.5 มาดูอุปกรณ์และระบบที่ติดตั้งให้กับยานลำนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างเริ่มด้วยเรดาร์ตรวจการอวกาศ4มิติ1คู่บนสุดของสะพานเรือที่ระบุตำแหน่งพิกัดการอวกาศได้ทั้งระยะทางทิศทางความสูงต่ำและเวลาลิฟต์ขนส่งขนาดเล็กกลางลำตัวยาน2ตัวและขนาดใหญ่2ตัวลิฟต์ขนส่งขนาดใหญ่ด้านกลับซ้ายและด้านกลับขวาฝั่งละ3ตัวรวมทั้งหมดเป็นลิฟต์10ตัวห้องแลบทดลองทางวิทยาศาสตร์หลังสะพานเรือ1ห้องแท้งกักเก็บพลังงานเว็บโมชั่นสำรอง4แท้งโรงเก็บยานขนส่งขนาดเล็ก1โรงด้านหลังสะพานเรือโรงเก็บหุ่นโมบิลสูตร2โรงยานหลบหนีฉุกเฉินบนดาดฟ้าเรือ90ลำยานหลบหนีฉุกเฉินด้านหลังสะพานเรือ7ลำเอาละครับมาถึงจุดที่ทุกคนอยากจะรู้กันแล้วนะครับว่ายานลำนี้จะมีอาวุธอะไรบ้างที่ไว้ใช้ในการป้องกันตัวเองเริ่มด้วยปืนใหญ่480มิลลิเมตรป้อมแฝด3 8ป้อมรวมกันเป็น24กระบอกที่ยิงได้ทั้งกระสุนปืนใหญ่และลำแสงโพซิตอนหรือเรียกว่าช็อคแคนนอนช่องปล่อยตอร์ปิโดด้านหน้ายาน10ช่องและด้านหลังยาน8ช่องสามารถทำหน้าที่เป็นช่องปล่อยอเนกประสงค์อย่างอื่นได้ช่องปล่อยขีปนาวุธอเนกประสงค์แบบแนวดิ่งหรือ VLS บนดาดฟ้ายานทั้งหมด400ช่องและใต้ท้องยาน480ช่องรวมทั้งหมดเป็น880ช่องช่องยิงเป้าสกัดกั้นอเนกประสงค์บนดาดฟ้ายานแบบแท่นคู่26แท่นรวมเป็น52ช่อง
สุดท้ายเด็ดที่สุดเลยปืนใหญ่ไฮเปอร์เวฟโมชั่นที่ป้อมปืนหมุนได้180องศากระบอกปืนยกได้40องศาและสามารถยิงได้เลยทันทีไม่ต้องดับเครื่องยนต์เพื่อชาร์จพลังงานไปที่ปืนใหญ่แถมยังสามารถยิงได้ต่อเนื่องสูงสุดได้ถึง6ครั้งหรือจะยิงทั้งหมดเลยทีเดียวก็ได้โดยที่ไม่สร้างความเสียหายแก่เครื่องยนต์และตัวยานเนื่องจากมีแท้งกักเก็บพลังงานเวฟโมชั่นสำรอง4แท้งและเครื่องยนต์เวฟโมชั่นแบบคู่ที่คอยทำหน้าที่ร่วมกันดูอาวุธบนตัวยานไปแล้วนะครับต่อไปมาดูในส่วนของเครื่องบินรบอวกาศและเครื่องบินสำรวจอวกาศกันบ้างดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจอะไรเป็นหน่วยไหนยังไงบ้างนะครับบนยานลำนี้จะมีฝูงบินประจำยานอยู่5หน่วยบินประจำยานกลุ่มแรกก็คือฝูงบิน Cosmo Raptor เป็นหน่วยเครื่องบินรบจู่โจมที่ดัดแปลงมาจาก F-22 Raptor ให้สามารถใช้บนเรือและบนอวกาศได้หน่วยบินประจำยานกลุ่มที่2ก็คือฝูงบิน Cosmo Tomcat เป็นหน่วยเครื่องบินโจมตีบรรทุกอาวุธหนักที่ดัดแปลงมาจากเครื่องบิน F-14 Tomcatหน่วยบินประจำยานกลุ่มที่3ก็คือฝูงบิน Cosmo Zero Blackbird เป็นหน่วยเครื่องบินไร้คนขับที่สามารถสั่งการโดยตรงจากยานหน่วยบินประจำยานกลุ่มที่4ก็คือฝูงบิน Core Fighter เป็นหน่วยเครื่องบินป้องกันยานและหน่วยบินสอดแนมในระยะไกลหน่วยบินประจำยานกลุ่มที่5คือหน่วยบิน Cosmo Explorer เป็นเครื่องบินสำรวจพื้นที่อวกาศในระยะพื้นที่โดยรอบใกล้เคียงกับยาน Astrophil หรือเป็นยานขนส่งขนาดเล็กไว้ลงพื้นที่ดาวเอาละครับสรุปว่ายาน Astrophil ลำนี้ก็คือยานสำรวจประจันบานบรรทุกเครื่องบินที่มีอาวุธครบครันไว้ป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายในอวกาศแถมยังเป็นยานที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในช่องของผมอีกต่างหากผมคิดว่าจนถึงตอนนี้ทุกคนคงยังไม่เชื่อว่ามันคือยานที่แทบจะทำได้ทุกอย่างในอวกาศแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ยังเหลือเรือชั้นพี่น้อง Aquarius ลำสุดท้ายนั่นก็คือเรือ Atlantisถ้าอยากฟังเรื่องราวความเป็นมาและสเปคเรือลำสุดท้ายลำนี้จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าเกิดใครอยากเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของกองทัพเรือป้องกันตนเอง Big MCTH ก็สามารถเข้าร่วม Community Server Discord ของช่องได้นะครับใน Discord นั้นเนี่ยก็จะมีทั้งคนไทยและต่างชาติที่เข้ามาพูดคุยหรือโชว์ผลงานสร้างสรรค์ของตัวเองทั้ง Minecraft งานวาดและอื่นๆอีกมากมายภายในเซิร์ฟ Discord ของผมนี้นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามากันนะครับและขอบคุณทุกคนบนหน้าจอนี้ที่ได้เลี้ยงโกโก้ผมผ่านระบบ YouTube Membership นะครับขอบคุณที่คอยสนับสนุนให้ผมได้มีแรงทำคลิปคอนเทนต์ดีๆและช่องต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ